ายของนี่ไม่ใช่ขายของธรรมดาขายของแบบจะตามเราตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเขาจะเรียกเราอาจารย์เรียกอาจารย์คนถ้าหันไปคุยด้วยสักนิดหนึ่งเท่าไหร่โอ้โหเท่านั้นแหละฮะถึงยอดขายปิดการขายให้ได้มีอาชีพหนึ่งที่พี่ว่าน่าสนใจมากเรียกว่าทูตรักการอ่านเขาพกหนังสือไว้เล่มนึงไว้ในกระเป๋าวิธีการเขาก็เดินแล้วแกล้งทำตกโอ้โหให้เด็กอยากรู้ว่าอีกขั้นนึงคืออะไรพี่บังเอิญเลยจริงๆแต่ว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือของอันนี้ขายตรงมั้ยอันนี้ขายอ้อมมากแล้วก็ถามเขาบอกอยากได้แบบช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาบอก no sir dinner 2 AM ไม่รู้คือถ้าอย่างเงี้ยคือใช่ไง sir dinner don't know dinner เขาถามไม่กินเหรอก็เลยยกให้บอกว่าfor you เขาบอกโอ้เย่มันมีเกมเล็กๆมาให้เล่นครับผมเพราะว่าคือได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าทั้ง The Matter แล้วก็ Salmon Podcast เนี่ยเป็นราชามีมเดี๋ยวจะเห็นชื่อนะฮะประโยคภาษาอังกฤษขึ้นมาประโยคหลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นคำภาษาไทยเฮ้ยพี่โจแว่นมานี่มาคือแสดงว่าเคยใช้หรือมีคนเคยบอกรู้แล้วคำนี้เอาจนก่อนพี่วอมจะได้เนี่ยมาในที่สุดอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะแบบตอบไม่ได้สักข้อเลยอะไรจะขนาดนั้น Welcome and this is About Abroad podcast a podcast where we dive into the story of studying loving working living everything about abroad and I am Pan Jiwapong and I am delighted to be host today เพื่อนๆครับตอนนี้ About Abroad podcast ของเรามาจนถึง EP ที่5แล้วก็มั่นใจว่าเทปเนี้ยเป็นเทปที่น่าจะไม่เคยมีใครเห็นการไปอยู่ต่างประเทศในลักษณะนี้อาจจะเคยเจอไปเรียนแล้วไปทำงานมาบ้างแล้วแต่อาจจะยังไม่เคยเจอที่ไปอยู่ต่างประเทศมาเพื่อไปเขียนหนังสือนะครับ because today our special guest is just like a lovely neighbor from around the corner from Salmon Podcast and The Matter so we will see what they have brought to us to the show today so please welcome พี่วอม and พี่โจครับสวัสดีครับglad to be here โอ้โหครับvery glad to have you to the show today I think today you will have like so plenty of your experiences to share to the show about your experience abroad ก่อนอื่นที่จะเริ่มรายการเอาสั้นๆก่อนดีกว่าให้พี่ๆแนะนำตัวครับว่าเป็นมายังไงประเทศที่วันนี้เราจะเอามาแชร์เนี่ยคือประเทศอะไรกันแน่แล้วสุดท้ายมันไปลงเอยกับประเทศนี้ได้ยังไงครับเอาพี่โจก่อนแล้วกันครับก็คือผมโจบองโก้ครับทีนี้ก็สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับก็วันนี้เลือกประเทศอินเดียมาครับเพราะว่าอินเดียก็น่าจะเป็นประเทศที่หลายคนเราเป็นคนพุทธเนาะก็เคยได้ยินเรียนเรื่องพุทธศาสนามาอะไรเงี้ยครับก็ไปอินเดียก็ไปเที่ยวฮะจนกระทั่งไปรอบล่าเนี่ยที่ผ่านมาก็คิดว่าเอามาเขียนหนังสือดีกว่าก็ไปเรียกว่าตามรอยพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นตามรอยพระพุทธเจ้าชื่อหนังสือคือตามอะไรนะตามพระพุทธเจ้าก็คือว่าซึ่งหลักๆเมืองที่จะไปเนี่ยก็คือจะเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าใช่ฮะก็อยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียติดกับเนปาลเช่นเมืองอะไรครับพี่ก็จะมีเมืองขยาเมืองพาราณสีกุสินาราแล้วก็ข้ามไปลุมพินีที่เนปาลเป็นเมืองที่เราเคยท่องจำจากพระพุทธศาสนามัธยม4มาทางนั้นเลยใช่ๆโอเคซึ่งวันนี้ก็น่าจะมี there are plenty of stories that happen in India and not just happen in India that still like echo in your head it's I think India is interesting country because we have heard of it but not a lot of people can experience it ทางฝั่งนี้ครับครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับก็วอร์มนะครับวันนี้ตื่นเต้นมากมาที่นี่ครั้งแรกไม่เคยมาก่อนเลยคือคุณหน้าคุณตาจริงๆคือเขาทำอังคารคุมโปงด้วยนะครับล้อเล่นคือล้อเล่นนะครับก็ทำเป็นปกติเป็นโฮสต์อังคารคุมโปงโคซาบซีซั่น2วันนี้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของปั้นนี่ใจมากไม่มีผีใช่ไหมครับไม่เคยเห็นที่นี่สว่างขนาดนี้มาก่อนเลยโอเคก็เป็นเกียรติได้เจอน้องปันแล้วก็ได้เจอแบบ the one and only พี่โจบองโก้ครับผมเป็นใครเป็นแบบthe most famous artist of Thailand นะฝันถึงงานแต่งงานของเรานะเฮ้ยรู้เนี่ยว่า
อันนี้ผมขอนิดนึงคือตอนแรก Alumni ผมคือไปดูมาเพราะว่าผมเห็นว่าพี่โจเขาเป็นเป็นคนที่อินเรื่องพระพุทธศาสนามากแล้วผมก็ไปดู EP พระเทวทัตไปดู EP แบบสังเนชนียสถานมาผมโหคนนี้มันต้องเป็นคนที่แบบเติบโตมากับแบบศีลธรรมแน่ๆเลยว่ะแบบต้นโพอะไรเงี้ยแบบปลูกต้นไม้ปลูกอะไรดีชบาต้นโพดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมเพิ่งรู้จากพี่โปรดิวเซอร์ว่าจริงๆนี่ครับฝันถึงงานแต่งงานของเรา คนนี้แหละ เป็นคนปกติฮะ ซึ่งเป็น ไม่ได้เป็นคนดีเกินเหตุ เป็นนักร้องด้วยใช่ไหมครับ เป็นนักร้องด้วยฮะ จริงๆไหมฮะ จริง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  เฮ้ยไม่ได้ผมขนลุกอยู่คือขอสักท่อนด้วยขอสักท่อนด้วยขอสักท่อน ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ท่อนเดียวจริง ฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ I got a goosebumps here because คือทุกครั้งที่เรา in love เพลง Perjure จะเป็นหนึ่งเพลงที่เราจะได้ยินตลอดเลยขึ้นมาในหัวเลย ครับ หรือบางทีในงานแต่งงาน เป็นเกียรติ โหเสมอครับผมขอรู้แบ็คกราวด์พี่ออมเพิ่มเติมแล้วสุดท้ายเนี่ยคือไปสวีเดนได้ยังไงไปทำอะไรครับคือที่เลือกเดี๋ยวนะขอเท้าความนิดนึงนะที่หนังสือวันนี้เอาหนังสือมาด้วยนะก็คืออย่างที่ปันบอกก็คือไปเขียนหนังสือเกี่ยวกับประเทศสวีเดนเรื่องมันเริ่มมาจากนั่งอยู่ที่ The Matter พี่ทอมฮะมิสเตอร์ทอมจากกิจยมพยอมอย่าเรียกเขาว่าครูเขาบอกเขาเลิกเป็นครูแล้วใช่ไหม เป็นนึงคือแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ใช่ไหมครับ คนนั้นผมจำได้แล้วเขาโทรมาเขาบอกว่าเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันไหมเราก็คิดว่าแปลกนะไม่เราก็คิดว่าอาจจะแบบไปสัก 2-3 วันอะไรอย่างนี้เราก็สนใจแต่เขาบอกว่าเนี่ยให้ทายเราจะไปไหนกันเราก็แบบว่าเฮ้ยแสดงว่ามันต้องพิเศษพัทยาไหมอย่างเงี้ยพัทยาหัวหินไม่พิเศษเขาก็บอกว่าเราจะไปสวีเดนกันเรื่องของเรื่องก็คือเหมือนมีแบรนด์นึงมีลูกค้าเนี่ยต้องการให้พี่ทอมเนี่ยไปเที่ยวเพื่อทำคอนเทนต์ออนไลน์แต่ว่าในทริปเนี้ยเขาอยากให้มีการเขียนหนังสือจดบันทึกเรื่องราวด้วยแล้วเขาก็เลยอยากได้คนสักคนนึงไปเที่ยวกับเขาเพื่อไปเขียนหนังสือบันทึกเรื่องราวซึ่งที่เป็นสวีเดนเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยฮะแบรนด์ชื่อว่า Moose เป็นไซเดอร์เหมือนเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ใส่แอลกอฮอล์อะไรประมาณนั้นเป็นเหมือนผลไม้ไปหมักจนมันเกิดแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ซึ่งแบรนด์เนี่ยชื่อว่า Moose เนี่ยเป็นชื่อของกวางMoose เนี่ยดังที่สวีเดนหรองั้นเราไปสวีเดนเพื่อให้อย่างน้อยคนจำชื่อแบรนด์ได้เป็นมิติใหม่ของการจ้างคือผมยังงงว่าเหรอวะแต่ก็มันก็มีความเชื่อมโยงกันละมีความเชื่อมโยงกันอเมริกาก็มีนะกวางมูสเยอะด้วยหรือดูในสวนสัตว์ได้ไหมWe can go to the zoo but okay turn out is ได้หนังสือขึ้นมาซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือตอนนี้ก็ยังมีวางขายอยู่ทุกคนก็สามารถจับจองซื้อได้สวีเดนเป็นอยู่คุยสวีเดนจริงแล้วคำว่ามูชหรือมูสเนี่ยในสวีเดนเนี่ยคือมันน่าจะดังมากๆเจ้ากวางตัวเนี้ยคือมีเพื่อนปันไปแลกเปลี่ยนเหมือนกันที่สวีเดนกลับมาก่อนไปชื่อตามกลับมากลายเป็นชื่อตามมูชใช่ก็คือแบบเป็นชื่อแบบของตัวเองเลยเป็นกวางตามมูชอย่างเงี้ยครับก็ใช้เหมือนกันใช้แบบนั้นเหรอเราชอบเป็นแบบนั้นเหรอพี่โจก็ต้องมีอะไรอินเดียต่อท้ายแล้วเป็นไรโจบัวเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกเกี่ยวกับแต่ละประเทศกันนะครับโอเคเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเกมให้มาเล่นกันเพื่อจะได้รู้จักแต่ละประเทศเพิ่มเติมกันครับโอเคGuys, speaking of going abroad, especially for the working trip, I think they might have enormous amount of experiences that you'd like to share. So I would like to introduce you to this game, Explore New Experiences, and the rule is very, very easy. So I got flashcards here with the keywords. So I will let you guys to take turn and picking up one, and you can share any story that related to the word. โอเคคำนี้ก็เป็นคำง่ายๆเลยครับคำเกี่ยวกับแบบชีวิตการเป็นอยู่อะไรพวกนี้ครับพร้อมไหมครับโอเคready โอเคครับงั้นขอให้ฝั่งนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ามีบุญครับผมเอาละบาปแล้วทั้งนั้นนะฝั่งนี้เชิญครับพี่โจครับได้คำว่า life ครับเย้ life I'm super curious to know about the life in India Okay actually I go traveling in India about like 10 days yeah and I think the life in India is kind of chaos but it's fun because I think everyone not familiar with a lot of crowd but in India there are
lots of people that want to interact with you interact with you yeah like we are the star kind of kind of but it's like there are a lot of people that want money from you want to sell you something I see and if they're not they just want to talk to you photograph with you want you to photograph them and then go Can you take a selfie with me like that yeah Why? selfie with me you selfie with me Okay. selfie okay bye thank you for no reason at all no reason เพื่อแบบเป็นที่ลึกนี่เหรอ เป็ คน รับ ที่ระลึก ผมงงที่สุดคืออันหนึ่งเหมือนคณะทัวร์เนี่ยไปเที่ยว ครับ เสร็จปุ๊บก็ต้องการจะถ่ายรูปหมู่กันถ่ายรูปหมู่ก็เรียงกันถ่ายรูปหมู่ก็ Group photo กรุ๊ปโฟโต้one two three หันไปข้างหลังหันไปข้างๆเป็นคนอินเดียใครไม่รู้ มาถ่ายด้วย มายืนด้วย มายืนถ่ายด้วยยืนยิ้มถ่ายด้วยแบบ เราก็แบบ why แล้วมันประหลาดมาก อันนี้นอกจากเรื่องถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้พี่โจพูดมาแล้วไอ้เรื่องเขามาขอเงินคือยังไงนะ มันเหมือนเขาขอทานกัน ที่อินเดียแบบขอทานนี่มันเป็น ข ยั อง ไง ทานค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะพวก historical site Buddhist historical site เนี่ยค่อนข้างเยอะคือคนน่ะต้องการไปทำบุญอยู่แล้วทีนี้พอมีชาวต่างชาติไปเยอะมีคนเที่ยวไปเยอะชาวอินเดียก็มาที่นี่เพื่อขอเงินเยอะมาก เหมือนเขากระซิบบอกกันว่าตรงนี้ได้เงินแน่แล้วก็มาอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่กับขายของนี่ไม่ใช่ขายของธรรมดาขายของแบบเรียกว่าแต่ตามเราตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยแบบเดินตามอย่าง เดิ เงี้ น ย ตามฮะสมมุติว่าขึ้นเขาฮะมีเขาคิดจกูฏ ที่ไม่ได้อยู่ที่จันทบุรีอยู่ที่อินเดีย คิดกูจริง OG OG1 เดี๋ยวอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ครับ ก็ตั้งแต่เดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะขายแล้วเป็นลูกปัดเป็นบีทเป็นอะไรเงี้ยฮะเป็นแบบมาดามมาเขาก็เรียกเรา ผมนึกภาพตามอยู่นะคือมันเหมือนโชว์เลย เป็นโชว์อย่างงี้เขาจะเรียกเราอาจารย์หรืออาจารย์ภาษาบาลีอาจารย์เกิดไม่ก็มหาราชามหาราณีเรียกไปเลย มหาราณีแล้วก็เดินตามคนถ้าหันไปคุยด้วยสักนิดหนึ่งเท่าไหร่โอ้โหเท่านั้นแหละฮะถึงยอดเขา ปิดการขายให้ได้ ถึงยอดเขาเสร็จไหว้พระเรียบร้อยไหว้ลงมาเจอคนเดิมลงไปถึงตีนเขามึงแข็งใจให้ได้สิ มหาราชมหาราณี you want one 10 อะไรกันเรา5 7 8 เฮ้ยแล้วผมอยากรู้อันนี้คือคิดว่าหลายๆคนอยากรู้คือหลายๆคนอยากไปอินเดียเหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าคืออินเดียเป็นประเทศที่แบบเราคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าอ่านในหนังสือแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนเรามันไปเจอจริงๆไปเจอขอทานเนี้ยเราต้องรับมือกับขอทานที่อินเดียยังไงเพื่อไม่ให้เขามาตามเราตอนไปเนี่ยไกด์คือมีกฎให้เลยครับ3ข้อครับอย่าพูดด้วยอย่ามองหน้าอย่าสบตาอย่าพูดด้วยอย่ามองหน้าอย่าสบตาใช่ก็คือสบตาปุ๊บเป็นลูกกูเลยยอดเขาคิชกุดโอจีเป็นลูกกูตามไปตลอดทางโคตรช็อกเลยอ่ะอันนี้ของอินเดียเขามีบอกเลยไหมว่าถ้าพลาดเผลอไปสบตาแล้วทำไงอยากคุยด้วยก็คือสมมุติว่าเจอมาแล้วสบตาแล้วเขาเริ่มอินเทอร์แอคเฮ้ยอินทิเมทกับเราเขาเริ่มอินกับเราเฮ้ยเราอาจจะเคยเป็นลูกกันมาชาติปางที่แล้วเขาก็จะเริ่มตามเราก็อย่าพูดด้วยหันหลังใส่อะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าผมว่าโดยเบสิกแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเรามันไม่ได้น่ากลัวในเชิงเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าแต่เขาแค่ตามเราซึ่งตามเยอะค่อนข้างเยอะดูจะตามจริงมีอยู่กลุ่มหนึ่งคือพี่ไปอินเดียมา4 รอบครับมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เคยไปด้วยกันเผลอคือไปทำบุญไงมันก็แบบอดไม่ได้คนไทยมันใจชื้นอยากจะยิ้มซะหน่อยอดไม่ได้แบบโอ๊ยให้เงินไปแบบนิดนึงไม่กี่รูปีโอ้โหมาทั้งหมู่บ้าน คือจริงๆแล้วเนี่ยคือฟังเรื่องอินเดียแล้วคุ้นมากคือมันจะบอกว่าจริงๆแล้ว I ever have gone to India before for the summer program like a research program when I was in high school in the city called Jaipur หรือว่าชัยปุระในภาษาไทย and I think that in this city they still has the Sultan which is the monarchy of the city so this city is very rich in culture but I have experienced something like similar to you before because basically like I have like I have no favorite Indian dish
so I have to survive India without eating any Indian dishes so I have to cook by myself so I went to the market to buy some food from Chinese market Okay and it was like super chaotic as you said Okay. so it's like because ถ้าเกิดตอนเราไปเขาเรียกอะไรนะไปขอทานใช่ไหมครับเราก็เหมือนมีเงินจะให้แต่ว่าตอนไปตลาดอ่ะคือเราเป็นผู้ซื้ออิสระมาถึงปุ๊บมันมีการแบบมันขายของกันสนุกมากเลยแบบพักอันนี้เอาไหมอันนี้เอาไหมยังไงแล้วคือเราไม่ไปไม่ได้เพราะอินเดียแบบถ้าเกิดใครเคยไปอินเดียจะรู้ว่าผักสดหายากมาก หายากจริง แล้วอยากกินผักสดกินผลไม้สดอย่างเงี้ยเหมือนคุยกับไกด์ชาวอินเดียครับเหมือนเป็นจริงๆเป็นชาวไทยเชื้อสายอินเดียแหละเขาก็บอกว่าอันนึงที่ทำให้คนอินเดียเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับการขอthey're familiar with asking ask the God เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องขอเราอ่ะเพื่อที่จะให้ชีวิตเขาดีขึ้นแต่เรา we are not God นะ we are not God แต่ว่าเราให้เงินซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไปซื้อน้ำซื้อข้าวซื้ออะไรได้ใช่โอ้โหนี่คืออินเดียนี่คืออินเดียมีมุมอื่นไหมฮะการอยู่อาศัยที่อินเดียที่อยากแชร์ก็จริงๆที่ไปทริปที่หนังสือหนีตามพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งก็ไปตามรอยพุทธเจ้าเนาะเราก็พอเปิดได้ไลฟ์ขึ้นมาเราก็นึกถึงว่าเราไปตามชีวิตของพุทธเจ้านั่นแหละเพราะว่าแสงเวชนียสถานมันคือทริปที่ตามรอยแบบเกิดพุทธเจ้าเกิดที่นี่เนาะพุทธเจ้าตรัสรู้ที่นี่ปรินิพพานที่นี่ปฐมเทศนาที่นี่อะไรเงี้ยก็จะไปดูว่าในชีวิตของพุทธเจ้าเนี่ยทำอะไรบ้างในแต่ละที่ซึ่งมันก็จะเป็นที่ที่รวบรวมเอาเหล่าชาวพุทธทั่วโลกอะไว้ด้วยกันซึ่งแสดงว่าคนที่ไปในทริปประมาณเนี้ยก็ถ้าเกิดปันเดาเองก็คือน่าจะต้องมีคนแบบหลากหลายชนชาติที่ไปในรูทนี้มากๆมีอยู่ทริปนึงที่ไปเจอกับเหมือนงานสวดมนต์นานาชาติพอดีที่พุทธคยาบรรยากาศมันเป็นยังไงครับอยากนึกภาพตามก็ค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันเพราะว่าในพุทธคยาเนี่ยมันจะมีเจดีย์เนาะที่ทุกคนอยากเข้าไปเพราะว่าในนั้นจะมีแบบพระพุทธรูปชื่อพระพุทธเมตตาคนก็จะอยากเข้าไปไหว้มากรอบๆก็จะมีเต็นท์ปกติไม่มีแต่ว่าพอมีเทศกาลปุ๊บเขาตั้งเต็นท์เลยสีขาวบังทุกอย่าง ตั้งเต็นท์แล้วก็ของทุกชาติจะมีเต็นท์ไทยเต็นท์พม่าเต็นท์เกาหลีเต็นท์เวียดนามเต็นท์จีนอะไรเงี้ยเยอะมากพระทุกชาติพระทั้งภิกษุณีอะไรเงี้ยก็จะมาสวดมนต์เป็นภาษาเขากันออกโทรโข่งวุ่นวายมากแต่ในพุทธคยาพี่ค่อนข้างชอบบรรยากาศในนั้นนะมันสงบอย่างเงี้ยหรอมันสงบคือมันมีพลังอะไรบางอย่างของมันเขาจะชอบไปนั่งแบบสมาธิกันอะไรเงี้ยแต่พอมีโทรโข่งปุ๊บโอเค กูเริ่มวุ่นวายเล็กน้อย and this is about life in India ครับตาพี่วอมเลยครับคือเมื่อกี้ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบถ้าอยากเป็นนักขายของใน TikTok อ่ะควรไปที่นั่นเนาะมันได้ฝึกเป็นการขายอ่ะคือไปเรียนจากคนอินเดียใช่มันดูแบบแบบคือทุกคนครับคือโลกอีคอมเมิร์ซตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นจีนใช่ไหมคุณอย่าให้อินเดียเข้าตลาดนี้นะครับผมบอกเลยว่า TikTok เนี่ยหลาย24ชั่วโมงมหาราชาDo you have this แล้วมันแบบว่ามันจะแบบไปสุดมากเลยนะอินเดียอ่ะพี่วอม1แผ่นครับผมโอเค next Sweden okay I will pick this one ครับokay he got a job Oh, I'm super curious to know about job in Sweden. Me too. Okay. Before I begin with the job in Sweden, when I talk about Sweden, what do you think about? I will think about like a country like that full of serene people, very polite, very like quiet place, I guess. And you? I think it's clean country and very cold.Oh, very cold. Oh, and maybe like full of the สวัสดิการสังคมครับ welfare social welfare state. And not have a lot of tasty meal. maybe because it's very cold. Yeah, because like I think Thai people we heard a lot of Sweden, but we don't actually know what it is in the country, right? Like, right. So the Sweden is like it is a Scandinavian country. Like as same as Denmark and Norway. And I think everyone know IKEA. IKEA is from Sweden and also H&M. It's originated from Sweden. And the car like a Volvo is from really? Sweden. Yeah. All these are Swedish brands.
yes cool like and Volvo is the first brand that invented the safety belt I see and they didn't get the how ไม่ได้แบบว่าจดลิขสิทธิ์ the pattern yes so Didn't get the patent. because they want everybody to get safe very generous yes okay so it's like the very origin of many brands so why is that I don't know there must be like some like จุดเชื่อมเลยนะว่ามันทำอะไรให้คนแบบสวีเดนเขาแบบกลายเป็นประเทศที่แบบคิดค้นอะไรพวกนี้เก่งๆแต่เท่าที่ไปอยู่มาเป็นไงบ้างพี่วอม maybe I think because it's freezing like Picho say so when in the winter I think ในฤดูหนาวเนาะมันหนาวมากแล้วผู้คนเนี่ยออกไปข้างนอกไม่ได้ผู้คนอาจจะต้องแบบอยู่บ้านแล้วมันอยู่คนเดียวแป๊บนึงนะคือหน้าหนาวสวีเดนมันกี่เดือนครับพี่วอมพี่ว่ามันคือต่อให้ไม่ใช่หน้าหนาวมันก็หนาว มันหนาวตลอดเลยใช่ไหมมันหนาวตลอดแล้วช่วงหน้าหนาวบางทีมันสว่างน้อยด้วยฮะหมายถึงมันค่อนข้างมันอาจจะมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันทำให้คนอยู่บ้านข้อเสียคืออาจจะ easily to get depressed แต่ข้อดีคือมันอาจจะทำให้คนแบบหมกมุ่นใช่ไหมตัวเองนำมาสู่นวัตกรรมนำมาสู่แบรนด์เป็นไปได้รวมถึงอาชีพหนึ่งที่ฮิตในสวีเดนนี่คือนักเขียนจริงๆแล้วเนี่ยมีนิยายสืบสวนสอบสวนนิยายฆาตกรรมเนี่ยจากสวีเดนเยอะมากเพราะว่าเหมือนมีทั้งนักเขียนแล้วก็มีนักอ่านด้วยเพราะว่าเหมือนเขาไม่รู้จะทำอะไรมันหนาวอยู่คนเดียวเขาก็นี่แหละเขียนนิยายถ้าเป็นเรานอนนะใช่ถ้าหนาวขนาดนั้นนะอาจจะนอนหาผ้าห่มอุ่นๆเนาะใช่แล้วก็ทีนี้ตอนไปเนาะก็ได้ไปเจอได้คำว่าจ็อบใช่ไหมกี้มีอาชีพหนึ่งที่พี่ว่าน่าสนใจมากเรียกว่าทูตรักการอ่านทูตรักการอ่านคือด้วยความที่พอเราไปเราบอกทางสถานทูตสวีเดนว่าแบบเราจะไปเขียนหนังสือทางสถานทูตก็รู้สึกว่าเฮ้ยทางที่ดีคือเราควรมีไกด์เขาก็ส่งคนหนึ่งมามิสซิสแอนเขาชื่อแอนเนาะเขาเนี่ยอาชีพเขาคือเป็นอดีตทูตรักการอ่านเฮ้ยถามว่าหน้าที่คืออะไรหน้าที่คือเขาจะไปตามโรงเรียนแล้วพยายามหาวิธีทำให้เด็กในโรงเรียนเนี่ยชอบอ่านใช่ซึ่งบันนึงคำถามแรกเลยคืออาชีพนี้ถือว่าเท่ไหมในสวีเดนคือนั่นแหละสินะคือพี่ไม่รู้แต่ว่าสำหรับเราเท่มากคือหมายถึงว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนไทยอ่ะคำว่าทูตรักการอ่านแล้วจัดในไทยอ่ะมันจะต้องแต่งตัวเป็นสีมีโบแล้วก็แบบขอเชิญท่านประธานกรรมการอะไรเนี่ยช่วยเปิดงานเลยค่ะอะไรเงี้ยคือมันเป็นกันเองมากนะพี่ว่าหมายถึงเท่าที่พี่เห็นนะคือหมายถึงว่าเขาทำงานจริงๆเพื่อให้เด็กอ่านหนังสือจริงแต่ว่าไอการทำงานของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นระบบแบบราชการอ่ะอย่างเช่นวิธีการเขาก็เล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ไปเดินตามโรงเรียนอนุบาลเขาพกหนังสือไว้เล่มนึงไว้ในกระเป๋าวิธีการเขาก็เดินแล้วแกล้งทำตกโอ้โหให้เด็กอยากรู้ว่าอีกขั้นนึงคืออะไรแบบอุ้ยเก็บให้แล้วว่าอุ้ยขอบคุณนะเจ้าหนูดูสิหนังสืออะไรเงี้ยเหรอพี่บังเอิญเลยจริงๆแต่ว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือของคืออินเดียอาจจะมีการขายแบบนึงสวีเดนเป็นอีกแบบนึงคือเนียนอันนี้ขายตรงมากอันนี้ขายอ้อมมากขายอ้อมขายแบบสร้างเรื่องราวด้วยแต่ดีสร้าง experience มาราชาไม่มีอาจารย์ถ้าอินเดียมีธุรการอ่านเป็นยังไงอาจารย์เอาไป10 รูปีนั่นคือหน้าที่ของเขาในแต่ละวันก็คือทำยังไงก็ได้เหมือนแบบว่าสร้างสถานการณ์ให้คนเข้าไปรักการอ่านใช่ส่วนมากจะเริ่มจากเด็กก่อนเพราะว่าถ้าเรารักการอ่านตั้งแต่เด็กเนาะเขาก็เชื่อว่าแบบพอโตขึ้นก็จะรักการอ่านซึ่งคำถามนึงที่คุณแอนคนนี้เขาถามแล้วยังว้าจนถึงวันนี้คือเขาถามว่าที่ไทยเนี่ยคุณเคยได้เงินจากห้องสมุดไหมเงินจากห้องสมุดโอ้ไม่เคยครับโดนแต่เสียค่าปรับสิ่งที่คิดคือคืนไม่ตรงใช่ไหมเราเคยแค่จ่ายเงินให้ห้องสมุดใช่ทำไมเราถึงจะได้เงินจากห้องสมุดเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า like แบบ in Sweden the more how to say the more people read your book the more money you will get from the library if you are a writer your book as an author or you as an author whoa so this like a policy to motivate the writer to produce to make the better workmanship because if you are a writer and you know if I write a good book there are so many people will rent your book and I will get paid วันนี้เจ๋งมากคือหมายถึงว่าสำหรับที่สวีเดนคือเหมือนนักเขียนอะเหมือนศิลปินแขนงหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมากๆแล้วก็เหมือนก็จะได้เงินจาก subscription แบบเนี้ยตลอดชีวิตใช่ไหมถ้าเกิดในทางนึงเหมือน affiliate ใช่ป่ะอยู่นิ่งๆแล้วก็ได้มาใช่
โอ้โหแล้วอันนี้คือมันเป็นเงินที่ตัวนักเขียนสามารถเอาไปตั้งตัวไปอะไรอย่างนี้ได้เลยไหม อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าการันตีว่าได้แน่ๆอย่างที่เราเป็นนักเขียนเราก็ทำ TikTok แล้วก็แบบเนี่ยเล่านิดนึงแล้วบอกว่าถ้าอยากอ่านเรื่องเต็มนะไปห้องสมุดโอ้ยหัวกันค้าพี่โจหัวกันค้า แล้วอย่างคุณแอร์เนี่ยเขาเองนอกจากเป็นธุรการเขาก็เป็นนักเขียนด้วยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยวิธีการถ้าอยากได้เงินเยอะๆจริงๆให้เขียนหนังสือเด็กเพราะหนังสือเด็กเป็นหนังสือที่ยังไงผู้ปกครองต้องยืมให้ลูกอยู่แล้วจริงเมื่อกี้ปั้นขอแวบกลับไปถามนิดนึงเมื่อกี้พี่บอมบอกว่าแบบหมายถึงว่าในสวีเดนอ่ะพอมันหนาวใช่ไหมมันหนาวแล้วมันอาจจะยึดโยงกับความเหงาของคนถูกปะมันก็เลยทำให้มีนิยายสืบสวนสอบสวนเพราะอะไรครับทำไมถึงเวลาคนมันหนาวขึ้นแล้วมันแบบมันถึงยิ่งอยากรู้เรื่องฆาตกรรมอ่ะมันบันเจิดป่ะแบบจินตนาการมันกว้างไกลพี่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วหมายถึงว่าพอมันเบื่อมันอาจจะนำไปสู่การคิดแบบพล็อตที่ซับซ้อนได้ไหมเมื่อกี้ก็เลยคิดเหมือนกันพอเขาอยู่บ้านเยอะๆเขาเลยต้องดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ดีๆไงกูอยู่บ้านเยอะมากเชื่อมโยงหรือเสื้อผ้าที่ใส่ได้ทุกวันอย่างนี้อยากรู้ครับพี่วอมคือแล้วช่วงที่ไปอยู่ที่สวีเดนเนี่ยคือเข้าใจว่า10วันหรือ12ประมาณนั้นประมาณ10กว่าวันครับพี่วอมอยู่ยังไงครับตอนนั้นคือต้องบอกว่าพอเราตั้งเป้าแล้วจะไปเขียนหนังสือใช่ไหมเราก็เลยแบบไม่อยากเที่ยวในแบบที่คนทั่วไปจะไปเที่ยวแบบนั้นทางพี่ทอมกับพี่เองก็เลยพยายามแพลนให้มันเป็นทริปที่มีความแบบเฮ้ยไม่อาจจะไม่ใช่แบบคนทั่วไปจะไปกันเนาะอย่างเช่นเราก็ได้ไปพบกับคุณแมทมัลส์เนาะเขาเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมเพราะว่าจริงๆรางวัลโนเบลคืออีกอันนึงคือ Nobel Prize from Sweden มีอยู่ช่วงนึงเราไปอยู่ที่บ้านของเรียกว่าเป็นประชาชนเป็นคนที่นั่นเลยเป็นคนพื้นถิ่นเลยซึ่งไปผ่านสิ่งที่เรียกว่า Couchsurfing ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันไหมฮะเคยได้ยินคือเหมือนนั้นเราไปนอนตามโซฟาบ้านคนอื่นคอนเซ็ปต์คือแบบนั้น Couch คือ Couch โซฟา Surfing ก็คือเหมือนแบบเซิร์ฟตามเน็ตหาโซฟานอนซึ่งเป็นวัฒนธรรมของสวีดิชหรือว่าเป็นวัฒนธรรมทั่วๆไปสิ่งนี้มีจริงๆถ้าเปิดเว็บไซต์ตอนนี้ฮะ Couchsurfing สิ่งนี้มีเหมือนเป็นบริการอยู่เหมือน Airbnb แต่ casual กว่าแบบนั้นเข้าไปนอนเลยอะไรอย่างงี้เราสามารถสมัครเป็นโฮสต์ก็ได้หรือว่าเราสามารถ apply to แบบหาว่าเราจะไปพักที่บ้านเขาก็ได้ซึ่งนั่นแหละพี่ทอมก็ไปขอนอนบ้านคนสวีเดนซึ่งก็นำไปสู่การบทสนทนามากมายเนาะได้รู้ว่าคือได้ไปฝึกจับกุ้ง crayfish คือมันเป็น lake house is a lake house เป็นบ้านอยู่ติดทะเลสาบไม่มีไฟฟ้า we need to we survive with a candle โอเคอยู่ด้วยเทียนกลับไปแบบจุดเริ่มต้นเลยใช่แล้วก็บ้านติดทะเลสาบจับกุ้ง crayfish แล้วก็เขาเรียกเราได้เป็นเหมือน mushroom hunter ตามเขาไปเก็บเห็ดนึกภาพตามอยู่คือหมายถึงว่าแบบมันคงสนุกมากเลยนะเนี่ยสนุก crayfish มันอิ่มป่ะไม่และคำถามแรกจากชาวอินเดียสิ่งที่ตลกคือมหาราชาอิ่มเหรอครับ we catch them and let it go โอเคจับแล้วปล่อยไปจับเพื่อความบันเทิงไม่รู้ทำไมเหมือนกัน for sports for fun นั่นแหละแล้วก็แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เราก็ได้คุยกับเจ้าของบ้านเนาะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเหมือนทำงานพยาบาลแล้วก็เรารู้สึกว่าไหนๆไปแล้วก็เราก็สัมภาษณ์เขาเราก็ถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงบ้างในการเป็นคนสวีเดนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าthere is nothing to be concerned as the Swedish people because they know that in the later years they will get paid from the government because it's a welfare state ดีมากซึ่งเคยได้ยินมาเยอะเหมือนกันครับว่าเรื่องแบบ welfare state ของสวีเดนคือดีมากแบบเขาจะมีก้อนนึงเลยเอาไว้ให้คนสำหรับแบบพอเกษียณปุ๊บแล้วแบบเอาเงินก้อนนี้ไว้ใช้ได้เลยตลอดชีวิตแล้วคือคนเขาก็จะเหมือนความเครียดน้อยไหมครับอย่างเงี้ยใช่ไหมมันถ้าไม่ติดเรื่องหนาวเนี่ยที่เหลือแทบไม่เครียดแหละโหดีมากหรืออยากชวนแบบให้ทายทุกคนทายด้วยก็ได้ก็คือสิทธิ์ลาคลอดสมมุติเราเป็นพนักงานเนาะลาคลอดเนี่ยให้ทายว่าเขาให้แบบยาวนานแค่ไหนคือผมไม่รู้ในไทยคือเท่าไหร่นะ30มั้ยในจำ90วันแต่ว่าตอนนี้3 เดือน paternity leave ก็ได้ไม่ต้อง maternity ก็ได้คือผู้ชายลาได้ด้วย30วันผู้ชายดีมากแต่ถ้าสวีเดนผมลองบวกให้เลยสมมุติสัก4 เดือนเจ้านายก็จำไม่ได้แล้วผมให้120ให้ปีนึง a year เฉลยคือ a year and a half ปีครึ่งand still get paid I think so and both men and women นะ
ก็คือทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีสิทธิ์ลาคลอดปีครึ่งเท่ากันนะ So if I were the Swedish I would just having babies ใช่แล้วสิ่งที่คิดคือถ้าอยากหยุดปีครึ่งมีลูกซะถูกป่ะ โอ้ แล้วนี่มันคือนโยบายแบบผลักดันให้มีลูกได้ดีมากนะ พี่โจตาวาวเลยครับพี่โจมีลูกกี่คนแล้วตอนนี้ คนเดียวก็เหนื่อยแล้ว อีกคนนึงเป็นข้อที่สวีเดน ไม่เอาละ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจคือก็ถามเขาว่าwhat is the most famous motto of Sweden สมมติในไทยเป็นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จงทำดี ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จงทำดี เราอยากรู้ว่าอะไรเป็นแบบมอตโต้หรือ ครับ เป็น the soul เป็น the heart of ที่อยู่ Swedish ด้านใน people ของหัวใจ เขาก็คิดแล้วเขาก็บอกว่า be kind ก็คือแปลเป็นไทยก็คือจงใจดีเนาะซึ่งเราก็รู้สึกว่าการที่เขาให้เราไปนอนบ้านเขาเนี่ยมันตอบแล้วว่ามัน be kind ยังไง โหประทับใจว่ะสวีเดน ประทับใจ ดีใครจงใจดี จงใจดี จงใจดี อาเคล่าเราจะใจดีที่สุดเนี่ย ฝั่งนี้บีคายไปแล้วอันนี้บีอะไรเนี่ย Be chaos บีเคอลิก ก็อย่างของชีวิตของคนในอินเดียมันก็จะไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวอย่างเราหรอกอันนึงที่ชัดมากๆเลยคือเขายังมีระบบวรรณะอยู่ วันนะ เคยได้ยินเนาะระบบ คือ วรร ช ณะ นชั้นวรรณะ ใช่ ไอ้ที่ดังที่สุดเลยคือจันทานที่เขาบอกว่าจะโดนแกล้งโดนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ใช่จันทานเนี่ยคือคนนอกวรรณะ ไม่ได้นับอยู่ใน ไม่ได้นับอยู่ในวรรณะ ใน เลย category คือวรรณะเนี่ยจริงๆแปลว่าผิววรรณะแปลว่าผิวคือคนที่ผิวต่างกันสีต่างกันในอินเดียเขาก็จะเรียกว่าเป็นวรรณะที่ต่างกันก็จะมีอยู่4วรรณะหลักๆเนาะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรซึ่งแต่ละวรรณะเนี่ยเขาจะไม่แต่งงานข้ามกันเขาจะแต่งงานกันในวรรณะเดียวกันเท่านั้นพราหมณ์ก็จะแต่งงานกับวรรณะพราหมณ์โดยการตระกูลวรรณะพราหมณ์เหมือนกันเหล่ากษัตริย์ที่เป็นแบบตระกูลนักรบก็จะแต่งงานกับตระกูลกษัตริย์ด้วยกัน เพียวบลัด เพียวบลัดแนวนั้นซึ่งถ้าสมมติแต่งงานข้ามกันลูกเป็นจันทาน อ๋อคือมันจะไม่ลดขั้น ไม่ เช่นสมมติกษัตริย์แต่งงานกับสมมติสูตรก็จะไม่ได้ลดขั้นมาเป็นแพทย์อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ลดขั้นมันจะเป็นแบบลูกพอคลอดลูกปุ๊บลูกกลายเป็นจันทาน คือเป็นเออร์เรอร์ เป็น error ตัดออก ใช่ ออกจากระบบ ใช่ซึ่งอันนึงที่ไปดูที่นั่นน่ะแล้วเห็นชัดคือมันจะมีเหมือนฮอตสปริงนะฮะที่นั่น ออนเซน ออนเซ็นชื่อว่าตะโปธาราม ตะโปธา ตะโปธารามหรือตะโปธาเป็นแบบอินเดียนฮอตสปริงที่มีมาตั้งแต่แบบ สมัยไหนตอนไหน 4,000 ปีก่อนอะไรเงี้ยในคัมภีร์พุทธก็มีตะโปธาซึ่งเขาอาบน้ำกันตามวรรณะแบ่งกัน ยังไงครับ แบ่งกันเป็นชั้นบนเนี่ยจะเป็นวรรณะสูง แปลว่าคนที่วันณะต่ำลงมาก็จะต้องอาบน้ำต่อจากคนวันณะสูง ใช่ก็จะเป็นน้ำทิ้งจากวรรณะสูงลงมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยังคงอาบกัน เขาก็ยังอาบกันเหมือนเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าสังคมเขาบอกว่าเราต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเข้าไปดูวรรณะสูงๆไม่ได้ เพราะว่ามันเขาจะไม่ให้เข้า แต่ก็จะพอเห็นแหละว่าโอ้น้ำนี่ใสเขียวสวยแต่พอวรรณะต่ำๆลงมาเราก็มาดูแบบของวรรณะสูตรวรรณะอะไรก็ตัวอ่างน้ำตัวบ่อน้ำเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อยๆน้ำก็จะแบบข้นขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วน้ำทิ้งที่ออกมาข้างนอกตะโปธารามก็จะเป็นบ่อให้จันทานอาบซึ่งเขาก็อาบกันเป็นเรื่องปกติเลยเราก็จะเดินไปเห็นว่าแบบเขาก็อาบน้ำสระผมเอาขวดแชมพูวางอะไรอย่างนี้เลยซึ่งจริงแล้วคือเขายังอาบน้ำตามวันนะเพราะว่าเป็นเพราะที่นั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเขาก็อาบกันอย่างนี้เป็นปกติเขาอาบกันอย่างนี้เป็นปกติคือเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกบ้านในอินเดียจะมีห้องอาบน้ำที่บ้านเขาก็จะมาอาบกันตามเนี่ยแหละเหมือนแบบเอาจริงๆก็เหมือนออนเซ็นญี่ปุ่นน่ะออกมาอาบข้างนอกออกมาอะไรสมัยโรมันอะไรก็มีแบบบ่อน้ำร้อนเนาะอันนี้ก็เป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่ามันแบ่งตามวรรณะทีนี้ไหนๆพูดถึงเรื่องน้ำแล้วจริงๆสิ่งที่ดังมากในอินเดียอีกอันนึงก็คือมิสที่เขาบอกว่าแม่น้ำคงคาคือแม่น้ำของพระเจ้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใช่คือมันเป็นยังไงครับเขาบอกมันสามารถเห็นวงจรชีวิตของชาวอินเดียได้ผ่านการดูแม่น้ำสายนี้เลยก็แม่น้ำมันกว้างมากครับคงคาตอนที่พี่ไปเนี่ยคือพี่ไปที่พาราณสีครับซึ่งก็เป็นเมืองเก่าแก่เขาก็บอกว่าแบบเก่า 5,000 ปีนะครับเป็นเมืองแห่งไฟไม่เคยดับมอดเพราะว่าเขาจุดไฟตลอดเวลาเพราะนั้นค่าฝุ่น PM เนี่ยสูงมาก อันนี้เรื่องจริงอันนี้ make sense ค่าฝุ่น PM ประมาณแบบไปวัดดูประมาณ
700อะไรเงี้ย500 ไม่ 700เขาจุดทำไมพี่หมายถึงว่าเขาจุดทุกอย่างเลยเขาจุดตั้งแต่อย่างสมมุติในไทยเวลาค่าฝุ่น PM มันเยอะนี่คือเราเผานู่นเผานี่เนาะเผาขยะเผาไร่เผาเนี่ยเขาก็ทำตามนั้นด้วยแล้วเขาก็เผาอย่างอื่นด้วยเขาเผาศพริมแม่น้ำเขาเผาเรียกว่าไงเขาเผาดอกไม้เผาของหอมบูชาเทพเจ้าแล้วก็เผาไปเรื่อยๆเขาก็เผาไปเรื่อยๆเขาบอกว่า 4,000-5,000 ปีของเมืองพาราณสีเนี่ยไฟไม่เคยดับมอดเลยน่าจะมีคนไปทำวิจัยเรื่องปอดของชาวพาราณสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นน่ะสิเคยไปเปิดอ่านรีเสิร์ชบอกว่าแบบคนอินเดียก็เป็นโรคปอดตายแบบติด1 ใน 5ซึ่งไม่ได้มาจากบุหรี่ไม่ได้มาจากบุหรี่มาจากการที่ไฟไม่เคยดับมอดเลยแต่ว่าก็มันเป็นวิถีชีวิตเขาที่เขาเชื่อกันว่าแม่น้ำคงคาเป็นเทพีคงคาก็เหมือนกับพระแม่คงคาบ้านเรานั่นแหละคนเดียวกันเพราะนั้นแล้วทุกที่เขาจะมาเพื่ออาบน้ำในแม่น้ำคงคานี้เพราะว่าเชื่อว่า it's sacred ก็คือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์sacred river เพราะนั้นแล้วทุกคนจะมาไม่ว่าจะเป็นจะตายจะมาคนเป็นมาอาบน้ำที่นี่เพราะว่าโดนน้ำคงคาเนี่ยเป็นบุญชำระล้างบาปได้คนที่ใกล้เสียชีวิตเขาก็จะมาเพื่อให้ญาติเนี่ยเผาแล้วก็เอาเท่ากระดูกเนี่ยโปรยลงไปในแม่น้ำเป็นการชำระเพราะนั้นทุกคนมาที่นี่ทุกอย่างคนตายทุกอย่างจุดประสงค์ริมน้ำก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าคาดหรือว่าท่าน้ำครับ GHAT คาดซึ่งเป็นที่มาของคำว่าถึงคาดเพราะว่าพอถึงคาดปุ๊บคุณเผาเลยจ้าชะตาคุณถึงคาดแล้วคือหมายถึงว่าถึงท่าน้ำเตรียมจะเผาแล้ว ความรู้ใหม่คนลุกก็คือถึงคาดก็คือถึงเนี่ยแหละตอนนั้นก็คือตอนที่มาเที่ยวเนี่ยได้ล่องคงคาก็จะได้ดูวิถีชีวิตซึ่งแน่นอนแต่ละคาดแบ่งตามวรรณะมีคาดโอยรูรามาเห่าอันนี้รู้เลยวรรณพราหมณ์คาดแบบเบี้ยน้อยหอยน้อยอันนี้ของวรรณสูตรก็จะแบ่งกันตั้งแต่ถ้าตามสไตล์จันทานต้องไม่มีคาดของตัวเองไม่มีจันทานเราก็จะเห็นว่าบางทีจะมีพวกเหมือน branch อ่ะก็คือเป็นแบบสาขาของแม่น้ำคงคาสายเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นบางทีก็จะมีคนอ่ะไปเผาศพริมน้ำตรงนั้นก็เข้าใจว่าบางทีอาจจะเป็นจันทาน so is there any option for them to เปลี่ยนสถานะ no way you born with this and you die with this yesโอเคครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เกมถัดไปปั๊บมีเกมเล็กๆมาให้เล่นครับผมเพราะว่าคือได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าทั้ง The Matter แล้วก็ Salmon Podcast เนี่ยเป็นราชามีมไม่ได้ยินมาจากไหนเป็นคอนเทนต์ที่ดีในประเทศไทยคอนเทนต์น้ำดีเพราะฉะนั้นคือผมก็เลยมีเกมมาให้เล่นว่าเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะเห็นชื่อนะฮะประโยคภาษาอังกฤษขึ้นมา1ประโยคหลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นคำภาษาไทยแปลคำนี้ซิว่าในภาษาไทยจะต้องเป็นคำว่าอะไรเป็นประโยคง่ายๆสั้นๆคิดว่าเป็นภาษาไทยที่ไวรัลที่สุดความเป็น Gen Z ของพี่โจโอ้โหห่างไกลมากลองดูนะครับได้ครับพร้อมนะครับก็คือใครพร้อมตอบกดปึ้งเก็บคะแนนนะครับโอเคเก็บคะแนนคือกดดันตรงนี้แหละเก็บคะแนนนะฮะเก็บคะแนนนะฮะว่า The Matter หรือ Salmon Podcast นี่ว่าเป็นองค์กรเลยเป็นตัวแทนมาไงครับผมก็เก็บคะแนนหน่อยแล้วกันนะครับพร้อมแล้วก็คือใครแพ้ต้องปิดองค์กรไม่อาจจะไม่ขนาดนั้นพร้อมนะฮะคำแรกครับ This is beautiful สิวะครับอย่างนี้ก็สวยสิวะอย่างนี้ก็สวยสิวะถูกไหมเฮ้ยเดี๋ยวคือตอนแรกคิดว่าสิวะในที่นี้คือพระศิวะด้วยไม่ใช่แบบนั้นอะไรก็ได้ครับโอเคศิวะคือศิวะเลยก็ได้คือมันเข้า Google Translate มาไงพี่วอมโอเคอย่างนี้ก็สวยศิวะก็ This is beautiful ศิวะโอเคพี่โจ1คะแนนพี่โจตอบได้อันนี้แต่งประโยคได้ด้วยไหมฮะ Gen Z อย่างนี้ก็สวยศิวะใช้ยังไงพี่โจก็ใช้เวลาที่มีคนทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแบบขัดหูขัดตาเราก็ใช้พูดไปฮะแบบเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดีว่ะ
เฮ้ยมีเรื่องนะมีเรื่องเลยเอ้ามันไม่ใช่คำชมเหรออย่างนี้เธอก็สวยสิวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาหรือว่าเอาไว้ชมกัน เอาไปชมลองเอาไปชมก็ได้ ลองไปชมคนอื่นดู แล้วลองดูสถานการณ์อีกทีนึง อย่างนี้ก็สวยสิวะงามนะเนี่ยคน อย่าง เนี้ย นี้ก็สวยสิครับได้ไหม ก็ดูกันตี ก็ยังแย่อยู่ดีนะต่อให้เปลี่ยนเป็นครับอ่ะอย่างนี้ก็สวยสิครับ ไม่ดีอยู่ดี คำที่สองครับ glass come over here เฮ้ย เฮ้ยพี่โจ แว่นมานี่มา เฮ้ย แว่นมานี่มา คือแสดงว่าเคยใช้หรือมีคนเคยบอกแว่นมานี่มาแว่นมานี่มา ดูติ๊กต็อก ที่อินเดียด้วยนะ แว่นมานี่มาที่อินเดียอาจารย์มานี่มาอาจารย์ แว่นมานี่มา10 รูปีเคยเจอคำนี้ไหมครับแว่นมานี่มา เคยเจอเพราะว่าเนี่ยแหละเล่นติ๊กต็อกมีเทรนสตอรี่นั่นนี่ก็เห็นอ๋อเขาก็ใช้กันอย่างนี้หรอเด็กเดี๋ยวนี้ แว่นมานี่มาคือหนุ่มตีหนุ่มแว่นเนี่ย ตีหนุ่มแว่น พี่โจอย่างเงี้ยหนุ่มแว่นคำที่3ครับพี่วอมครับถึงเวลาทำงานวอร์มมือก่อนครับวอร์มมือก่อน come here at come here ตา mark skin 100% รู้แล้ว come here ตา mark skin 100% ลองเดาเลยนะลองแปลแบบตรงๆมันนี่เพื่อพอกผิว 100% เกือบแล้วคือประเด็นพี่วอมหน่อยนะ come here ตา mark skin 100% พอกผิวถูกแล้วเฮ้ย อะไรอ่ะ ลอง มานิตาพอกผิว 100% อ๋อ คือกู มานิต้าด้วย คือกูก็มานี่ไปสิแล้วมาอะไรวะ แล้วพี่คิดว่าเป็นภาษาฮิปฮอปแบบว่าคัมเฮียใช่คำเฮียตะแล้ว ได้บอกว่า คนใต้ป่ะ คนใต้คำเฮียตา คำเฮียตะ แล้วพี่เป็นคนใต้ด้วยจริง อ๋อก็เลยเห็นตาก็คือว่าอ๋อคำเฮียตามานี่ตา ๆไปหมดภูเก็ตโอ้ย พี่วอมเอาหน่อยอ่ะ How many water you can go ถ้าเหมือนรู้แล้วอ่ะ รู้แล้วคำเนี้ยเอาจนกว่าพี่วอมจะได้เนี่ยมา How many water you can go พี่โจนึกออกไหม เริ่มได้แล้ว คือเคยได้ยินกันที่ไหนมันเป็น พี่วอมอย่าคิดเยอะ How many ก็คือกี่ใช่ไหมกี่น้ำที่คุณจะไป เฮ้ยมันต้องแบบแต่งตามประโยคหน่อย อะไรอ่ะ มันมีไปมีน้ำอะไรวะกี่น่านน้ำกี่น้ำก็ไป กี่น้ำไป ไม่กันได้นะจะไปได้สักกี่น้ำเราเลือกเล่นเลยได้ไหม ท่านผู้ชมครับ สงสัยว่า The Matter เนี่ยเขาจะมาแนวข่าวอันนี้ Salmon Podcast เนี่ยจะมาแนว Gen Z ฮะจะไป อันนี้ก็ไม่ Gen Z นะอันนี้คือ Gen Y มากใช้ยังไงจะไปได้สักกี่น้ำก็เหมือนคนจะทำอะไรสักอย่างนึงแล้วเราไม่เห็นด้วยเราก็จะบอกเขาว่าจะคอยดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำเป็นประโยคแนวไหนครับประชดดูสิจะไปได้สักกี่น้ำจะดันทุลังทำไหมเนี่ยจะได้สักกี่น้ำเหมือนที่พี่เล่นอันนี้อยู่นี่แหละ How many water you can go นะฮะ zero อ่ะพี่บอมสักแต้มหนึ่งครับ What will size that โหรู้ยังได้ยังหุยได้ละอ๋อในที่สุดอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะแบบตอบไม่ได้สักข้อเลยอะไรจะขนาดนั้นถูก What will size that What will size that อะไรจะขนาดนั้น Speak is play Speak พูดเป็นเล่นแล้วที่พี่คิดคือแบบพูดคือละครเด็กละครคิดเยอะ Play คือละครปรบมือให้พี่โจ้ครับเราได้รู้กันแล้วว่าพี่วอมเขียนหนังสือจริงนะฮะมีคำในหัวเยอะคำในหัวเยอะจริงเอาล่ะครับเดี๋ยวต่อไปจะถึงเวลาสำหรับเกมถัดไปแล้วครับ Guys going abroad we have like a mixture of many
kind of experience. Some might bad, some might good, some might like very happy, some might upset you. So for the next section, we will talk about the culture shock that you experienced before abroad, whether in India or whether in Sweden. So this game is very easy. I will provide you five numbers, 1 to 5, Okay. and you can rate the level of culture shock Okay. from one another story. Okay. Like พี่วอม share something and you think it's manageable, you can say 5. But Okay. if you think it's unacceptable, you can say 1. Okay. Okay. Cool? So let's talk about the culture shock starting from พี่วอมครับ Okay. For my culture shock is that as you know that I go to Sweden to find a moose. So I have to explore the jungle to find where is the moose, something like that. And I go with the tour. It's called Nordic Swedish Discovery Adventure, something like that. And before the trip begin, they treat us the dinner. So the tour guide he give us like a kebab, such a nice kebab, and everybody in the tour we have this kebab. Okay, and it's so much delicious. So you enjoy it. Yeah, sure. Okay, and there's so much is full. We are ready to find this creature in the forest, and then the tour guide he asked us, can you guess what did you just Eat. yes? And I think, oh, it's just a kebab, so maybe it's meat or it's pork or something. And he said that it's the it's actually the deer meat, The deer meat. aka moose's meat. Really? Yeah, so I think it's incredible because like you have the moose before you went to see the moose. Okay. What kind of tour I have? It's like you going to the sea life and you eating the shark before. Yes, Right? and I think maybe like after that, after I have that dinner, maybe I will see the moose, and maybe it's like a granddaughter of the moose that I just ate. That is so considerate of you. Like maybe Yeah. I just say the granddaughter. Yes, Wow, that's so shocked. And they didn't tell you before, right? yes, and actually I have never eat the Moose meat before. Yes, Okay. So and what was it like good? It's all and it's really good before I know it. Okay. Let's rate, guys. 1 to 5. 1 to 5. Moose. Okay. 3, 2, 1. Okay. 4. 4. Yeah. Why is that? Actually, at first I think it's just 2. Just moose Just a meat. It's just a meat. But when he told me that it may be his grandfather. It's kind of drama, right? Yeah. So it's 4. Yeah. For me, it's 4 because the story is unacceptable because it's just like you throwing a nugget into the chicken like chicken cage. And I think like this is it can turn to be like the drama movie or the horror movie. Like when I went to the forest and Yeah. His daughter like come hunt for me. Yeah. Oh, whoa. So I think like, it's a Swedish horror blood film. right now. I think it will be 5 if he go to the moose and then the moose eat some kebab. Very tragedy, right? So it will be like super like คือคิดว่าจุดที่มันน่ากลัวคือการเฉลยของอีไกด์เนี่ยจริงๆคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเฉลยให้เร็วกว่านี้อาจจะดีแต่ว่ามาเฉลยต้องแบบdo you really enjoy it Yeah. it's the moose meat but you just saw But if he didn't told us but if he told us before, maybe I didn't dare to have it. or maybe Like, you wouldn't enjoy it at yes. all okay So he told you he's cute and he's tasty too. cute right tasty too you just ate it Okay. So this is the story from Sweden. Okay. Okay, Kap. I'm very curious to know more about like India, culture shock in India. I think they Okay. maybe like plenty. Yeah, but what I shocked the most is they're not aware about people personal space. What do you mean by saying personal space? If I get too close to you,
like this like this you're not comfortable right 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 but Indian they're not aware of this they just touch they just talk they just get close to you all the time like I said they take a picture with you they talk to you they clinging with you everywhere and I just curious why is that maybe it's their love language like it not there's not some love scent in there but I realized one day in India I just on the bus yes and I look around and see a car in the gas station that car is just a sedan car and I just see it and look at it and the door open there's people in there they go out 1 people 2 people 3 people 4 people that normal 4 people in yeah the they sedan can car. like so Yeah. packed tightly in the car yeah but there's more 5 people 6 7 8 6 7 oh, no sedan car sedan car and it ends up 8 people in the car in the rear seat in the back seat. in the back seat 8 people and I realized that that's why they're not aware about the personal space there's no personal space in India there are lots of people wait I like to ask about technical how can you like stack people 8 people in the rear seat I wonder too like นั่งตักต่อกันกี่ครั้งอะ2 ไม่รู้เลย stack กัน แต่นั่นแหละเลยรู้สึกว่าเขาไม่ aware ถึง personal space because there's no personal space in Indian people they have to pack in somewhere in the car in the bus in the train so it's Very very normal to touch people to talk very closely because they did that all the time Yes, just yes. like ลงสถานีไหนเดี๋ยวลงเนี่ยละเบียดyeah ก็เลยโอเควัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้แต่นั่นแหละเราก็ตกใจอยู่ดีเพราะว่าในเมืองไทยเรามี personal space กว่านี้ จริง so maybe they think to us like we don't know the personal intimacy right because they like it's normal in their country like people I'm saying that อาจจะไม่มี there is no differences between like the closeness between the lovers and also the friend because the friend is also like ก็โอ้อย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย everyone hold hand like it's normal thing hold hand and walk everyone like a friend everyone, like a friends like a women friends male friends oh paradise of boy love WLW also in India เป็นไปได้ทุกคนจับมือกันทุกคนแบบว่ากอดคอกันนั่นนี่ถ่ายรูปใกล้ๆแล้วก็ไปอาบน้ำที่ใช่ ตรงนั้นต่อด้วยกันอีกอาบน้ำก็บอกแคบๆบอกแคบๆก็อาบน้ำด้วยกันอะไรก็เลยว่าเขาไม่มี personal space จริงๆที่เนี้ยแล้วเขาก็ทำเหมือนเป็นเรื่องปกตินักท่องเที่ยวไปเขาก็ชินกับการที่มี personal space เท่านี้ก็คือไม่มีโอเค let's rate ครับokay ready yeah 3 2 1 I would say 5 why because it can give you the sense of like something very เหมือนรุกรานอ่ะ intrusive feel invaded yeah it's like something that maybe super uncomfortable especially for like some people that we just met just like hey brother do you want to take a photo with me and just like they put their arm crease on my shoulders and it was like unacceptable for me แต่จริงๆคือคนอินเดียเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วปันก็แบบไปกี่ครั้งก็ยังไม่ชินสักทีอ่ะหมายถึงว่าตอนที่ไปอยู่ใจเพอใช่ไหมฮะคือปันว่าไม่ใช่แค่คนที่ไม่มี personal space นกพิราบที่นู่นไม่มี personal space even เลย even animals because like there is a net everywhere in the like certain official place they must like covered by the net to prevent the นกพิราบto get in pigeon so but แต่มันไม่มีแบบคือนกพิราบไทยอ่ะสวนเบญสวนอะไรเงี้ยมันก็ยังพอมีกาลเทศะอีพวกนี้คือมันแบบ
ปึ้งเข้ามาจะใส่หน้าปึ้งเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปอย่างเงี้ย not just bird the cow too หรือขาว yeah they walk like casually beside us and hit us and they sit in front of our bus like nothing happened like they want to lie there like it's their bed but it's the road right the country of no personal Personal space space พี่วอมครับเท่าไหร่ 4 4 Yep. I keep wondering that how can they survive the pandemic era? pandemic era like COVID-19 Yes, because like they used to get in touch with each other. right เขาต้องกักตัวแล้วเขาทำไงอ่ะ ก็เขาน่าจะไม่ทำไม่ได้นะ น่าจะทำไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่า ไปเลย ที่พี่กลัวคือรู้สึกว่าถ้าอยู่ในช่วงโรคระบาดเนี่ยมันดูจะแพร่กระจายได้ง่ายมาก แต่พี่วอมติดไหมถ้าไปอินเดียแล้วแบบคนเขาเข้ามาแบบ ก็อาจจะกลัวนิดนึง คือแรกๆตกใจนิดนึงแหละจริงๆแล้วทุกคนน่าจะเป็น มันจะตกใจแบบอุ้ยคุณเข้ามาใกล้จังเลยแต่ว่าเขา no intention นะเขาไม่ได้ harm เราหรืออะไร แล้วสิ่งที่แปลกมากก็คือแปลกเนาะอาคารบ้านเรือนที่อินเดีย มันจะดูเหมือนสร้างไม่เสร็จทุกๆอาคารเลย ได้ยินมาว่า they have tax for the finished work so they build unfinished because they want to avoid the tax ว้าว อันนี้ยิ่งกว่าคือเราเนี่ยเป็นชาวเจ๊กนะฮะ ยังรู้สึกอายเลย คือขนาดว่าเราขี้ห่วงเงินขนาดเนี้ย กับอีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าเข้าไปในบ้านคนอินเดียที่มันดูไม่เสร็จมากๆเนี่ย ครับ ข้างในสวย อ๋อ คือเขาไม่แคร์สายตาคนข้างนอกที่มองบ้านกูดูก็กูสวยในบ้านไง ข้างนอกจะดูไม่เสร็จก็เรื่องของมึง ว่ะช็อกจริงช็อกจริงช็อกจริง เป็นแบบ mindset ชาวอินเดีย คือเหมือนกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว อันนี้คือสร้างไม่เสร็จ เลย ไม่เสร็จเลย ตั้งใจสร้างไม่เสร็จเลยมากกว่า ไม่สนใจด้วยว่าจะไม่เสร็จเพราะว่าข้างในสวยกูอยู่ได้ อันนี้คือช็อกจากฝั่งอินเดียครับเดี๋ยวอีกสักคนละเรื่องแล้วกัน มีอะไรไหมพี่วอม โอเค ที่สวีเดน Mrs. Anne Mrs. Okay. Anne Same old Mrs. Anne she told us that once she was in the hospital and after the treatment or something after she talked to the doctor gave her money Huh? and I Why? think why because like when we go to the hospital we need to pay and she explained to us that the doctor have to give the money because the medicine that doctor give to her there is the effect that make her sleepy and then she cannot drive Okay. so the doctor need to pay for the taxi to make sure that she will Get home safely. yes ว้าว really yeah so it's like คือแค่กำลังคิดอยู่ว่าแล้วThat's a good shock. is that like a policy or just like a น้ำใจ from the I think doctor? it's a policy Fine. yeah and we want this in Thailand too but I think it's because the effects of the medicine not every medicine yes Okay. Just medicine that get you sleepy. yes okay maybe another shock story from India Okay. I have one story. When we in India, sometime we have to interact with something we don't think is very clean. Like in Ganga River แม่น้ำคงคา When we go in the boat and they let you see all the environment, they will get you some Ganga water to touch at your forehead because it is to be blessed greatest serum is the purest thing in there คือเหมือนเป็นพรอ่ะเพราะว่าเขาเชื่อว่าน้ำในแม่น้ำคงคาเนี่ยมันสามารถแบบpurify soul ได้ bless ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะตักมาให้ถังหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเอาไว้แปะหัวก็จะเป็นแบบว่า bless อะไรเงี้ย
เราก็แบบช็อกนิดนึง เพราะเราก็จะรู้สึกว่าแม่น้ำคงคามันทุกอย่างมันอยู่ในนั้นมันก็จะสกปรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นน้ำใสนะจริงเหรอครับน้ำแม่น้ำคงคาใส it's clean โอ้คือถ้าตักขึ้นมาจะเห็นเลยว่าน้ำคือสะอาดกว่าแม่น้ำบ้านเราฮะคือหมายถึงว่า น้ำของแม่น้ำคงคาพอตักขึ้นมาแล้วมันจะใสๆใช่มันจะใสๆคือเขาบอกว่ามันมีทฤษฎีในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเหมือนเขามีสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในแม่น้ำไม่สูงซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าคือสารอะไรซึ่งมันช่วยทำให้เราแบบพวกตะกอนแขวนลอยต่างๆมันตกลงไปอยู่ใต้ก้นแม่น้ำมันก็เลยสะอาดหรือว่าจะเป็นแม่น้ำที่มีเวทมนต์จริงๆแบบก็เลยแบบมีคนทริปล่าสุดที่ไปมีคนในทริปคนหนึ่งคือตักแม่น้ำคงคากลับบ้านแล้วดื่มไม่ได้ดื่ม ดื่มมันจะโหดไปดื่มมันจะโหดไปแต่แม่น้ำคงคากลับบ้านคือเขาก็เอาไปบูชาอะไรของเขาแหละเพราะเขาก็แบบชอบเรื่องมูชอบเรื่องอะไรอย่างนี้เขาก็ตักไปเขาก็บอกว่าที่ตักมาใส่ขวดอ่ะมันใสนะมันไม่ได้สกปรกอย่างที่เราคิดว่ามันจะต้นข้นคลักต้องอะไรเฮ้ย let's rate ความช็อกครับพี่วอมโอเคผมให้ซัก4ครับwhy is that I never think that it's clean before yeah this is first time that I after I heard this story I want to see it by my eyes by my own eyes right I have trip on December okay you can join ขายของแล้วนะคิดว่าคล้ายๆกันแบบพี่วอมครับเพราะว่าในมิธเราจะคิดว่าแบบแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำที่แบบเหมือนรวมมาเกิดแก่เจ็บตายอะไรคนอินเดียใช้ทุกอย่างอยู่บนนั้นน่ะแล้วพอมานั่งคิดว่าพอมันไม่ที่สกปรกขนาดนั้นมันก็แบบแอบขัดความเชื่อเยอะเหมือนกันเข้าใจรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วมันควรจะสกปรกกว่านี้แต่มันไม่แฮะปั้นมีไหนจะพูดเรื่องอินเดียแล้วปั้นมีนิดนึงเอาเลยจะเป็น culture shock แต่ว่าอันนี้แบบเป็นสิ่งที่เคยไปเจอมาแล้วกันคือตอนที่ปั้นไปอยู่ที่อินเดีย when I was in India for the research program I lived in the dormitory in the international school so I guess for the very first thought of mine thinking about international school what do you think like a dorm in the international school it's maybe luxury and clean with air condition everything is clean basically but the thing that I was so surprised is about the maid each floor we have at least 20 maids 20 maids and Why? we have like Why? right and I feel so like Maharaja at the time because the thing is like imagine you get off the elevator right yes so it will be like 20 maids and there is only like I guess 25 or 26 rooms per level so it was like we call this maid baiji baya they will do everything about like our well-being our like cleanliness in the room about the food everything okay so it's basically like the butler concept but it's not that butler so you Maharaja in there right แต่ว่าความแบบพอถึงอยู่ในชีวิตจริงอ่ะมันเครียดด้วยพี่คือหมายถึงว่าเราคนมาเปิดออกมาปุ๊บแล้วเหมือนแบบเขาจะมีถาดเลยผมเหมือนราชาจริงแล้วคนพวกนี้แต่งตัวดีหมดนึกภาพสาหลีใส่เครื่องประดับอ่ะแล้วเขามานั่งรอกันแบบนั่งที่พื้นลิฟต์อ่ะพื้นออกมาปุ๊บแล้วแบบโอ้เป็นนางสนองพระโอษฐ์กันฟิลนั้นมาทำอะไรนี่แล้วพอเราเดินไปที่ห้องปุ๊บก็เดินไปช่วยเปิดประตูออกมาปุ๊บเอาข้าวยกมาให้แล้วเขาถือข้าวมาแล้ววันแรกที่ไป Why it need to be 20 like just 2 is enough I don't know like แล้วมันมีอย่างนี้ในทุกๆชั้นอ่ะคือแค่ในโรงเรียนนึงอ่ะคิดว่ามีสตาฟเป็น100คนอ่ะในการดูแลแล้ววันแรกที่ไปโคตรช็อกคือปั้นไปถึงดอมใช่ไหมก็เหนื่อยมากแล้วแบบตี 2อ่ะคิดว่าไม่มีใครมารับแขกเราแล้วใช่ไหมลงมาปุ๊บช็อกตั้งแต่ลงจากเครื่องบินแล้วแบบโอ้โหแบบลงมาปุ๊บเสียงบีบแต่บีบเข้าโรงแรมปุ๊บปวดหัวมากจะนอนถือกระเป๋าขึ้นไปกำลังจะถึงห้องเราก็คิดว่าได้พักผ่อนแล้วล็อกประตูเตรียมนอนสักพักนึงมีคนมาเคาะประตูก็ถามว่า at 2 a.m. บอกว่าก็ถามเขาบอกว่าเขาเคาะhello sir เขาจะ sir ไม่เรียกเขาจะเรียกผู้ชาย sir ฮะ sir
แล้วปันก็บอกdo you want me to help on anything แล้วก็ถามเขาบอกอยากได้แบบช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาบอก no sir dinner 2 a.m. บอกว่า sir dinner ปันบอกdinner what kind of dinner sir dinner ไม่รู้คือถ้าอย่างเงี้ยคือใช่ไง sir dinner don't know dinner แล้วก็โอเคชัวร์ก็เปิดประตูเข้ามาปุ๊บถือถาดมันเป็นถาดทอง5 หลุมตรงกลางมีแบบมีควันอะไรไม่รู้แบบเหมือนแบบเนื้อไหมเพิ่งทำโอ้ไม่แล้วมันมีเครื่องหอมอะไรเหมือนบูชาคนอ่ะแล้วเอามาถึงปุ๊บเขาวนรอบหัวเลยเว้ยรอบนึงปุ๊บวนรอบหัวแล้วเอาเข้าไปในห้องเราก็คิดว่าช็อกแล้วอันแรกปุ๊บเสร็จปุ๊บมันมีพาเลทอีก4 คนถือถาดมาด้วยกันมาแล้วมาวางแล้วตรงนั้นหน้าปันอ่ะอยากจะขึ้นรูปให้ดูมากเลยไม่รู้รูปอยู่ไหนแต่ว่าเป็นถาดอ่ะ20 กว่าอันอ่ะวางอยู่บนโต๊ะเราอ่ะเหมือนแบบเราเป็นราชาแล้วกินยังไงตี 2หิวก็ไม่หิวแล้วแบบไม่ชอบกินอาหารอินเดียด้วยถ้าไม่กินจะเสียใจไหมเนี่ยกูต้องกินดิบทุกอันไหมแล้วก็มาสุดแล้ววันนั้นกินแค่นี้ไอ้นานอ่ะนานกระเทียมกินนานกระเทียมอันเดียวแล้วเขาถามไม่กินเหรอไม่ไลค์หรอมันก็เลยบอกว่าit's 2 a.m. อันนี้2 a.m. ก็เลยยกให้บอกว่าfor you เขาบอกโอ้เย่แล้วเอากลับไปหมดเลยเพราะไม่กินไงกินไม่เป็นจริงไม่เดี๋ยวนะแสดงว่าเขารอเรากินด้วยรอเรากินเลยรออยู่นะเขาเปิดประตูดูเรากินเลย I think there's a concept of no personal space at all like so เครียดอะแล้วแบบคือมันช็อกมากคือแค่คนแรกพี่คือเหมือนว่าเราเข้าไปถึงอะเอามาวนหน้าหัวเราอะก็เกินละแล้วพอวนเสร็จปุ๊บเอาเข้าไปวางปุ๊บแม่งมาเป็นพาเลทอะเขาจะช็อกเลทไหมครับ1 1โอเค1 2 3พี่ให้45เลยช็อกเหรออันนี้ไม่ช็อกมากนี่ก็ช็อกแล้วพี่วอมช็อกมากต้องไปDecember I have a trip น่าสนใจอันนี้อินเดียสวีเดนค่ะ Guys, I think in every adventure there is a mixture of experiences that we have been through, and it finally can turn out to be a very good memory in the mind that can be a very great lesson learned for our life. So I would like to ask you more for the very last question about do you think is the best fit for your own country? Whether it is Sweden, who is the best fit for Sweden, what type of person is that, and also in India for like going for maybe let's say for traveling or working. So maybe starting from Sweden. I think Sweden is a suit for everyone. I think. Right. But as same as many country, there are also the bad things in Sweden too. Like today, I talk a lot of things that's in a good side, but there are also the bad side too. There are a lot of refugees in Sweden. So yeah, but I think this country is quite safe and quite clean and it's for everyone. At least one, I think you should, if you had a chance, you should go visit Sweden. And I have a lot of friends that worry about his or her English skill. So as you can see, my English is not good and my accent is really bad, and I can go to Sweden, so you can go too. So like Sweden is like a best fit for everybody. So maybe like if you want to learn more, you want the opportunity at that particular country. So why not go to Sweden? Yes. Like so what is the is there like any certain mixture of people that might really like Sweden? Okay. I think the people who love peace. Yes, they will enjoy Sweden like I am, because it's so peaceful and it's clean and there are a lot of green places and public space. I think the people who love public space will really enjoy Sweden. And to add on, like some people that are the bookworms. Yeah, for sure. There are for like sure. so many good libraries, right? And maybe the people who like watching football will enjoy Sweden, because like there are a lot of famous football player from Sweden. Like maybe you ever heard of Zlatan Ibrahimovic, or maybe Alexander Isak of Liverpool, or Victor Gyökeres of Arsenal.
Wow, football guy. yes Cool. And how about India? Who is the best fit for India? I think India is like a love-hate relationship. Can see. Even though the country is chaotic and sometimes it's not that clean, but it has a charming side of it. Someone who want to go adventurous in their life, I think India is suit them, both in physical way and mental way. Like I'm go in the Buddha life at India. Every historical site there have some environment, have some vibes that very peaceful. Although it's a chaotic town out there, right. but at the site that's peaceful. So I think if anyone want to find something in their mind, find something in the religious way or spiritual way, I think India suits you. Because the India country itself can teach you so many things. So many things. right อีกอันนึงแล้วกันครับเนื่องจากว่ารายการเราอ่ะก็คือว่าตั้งใจให้เป็นรายการที่อย่างน้อยคนได้เข้ามาฟังภาษาอังกฤษคุ้นๆบ้างคุ้นหูแต่ว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษแล้วก็อีกเรื่องนึงหลักๆเลยที่เราทำรายการนี้ขึ้นมาคืออยากจะให้เป็นพื้นที่เล็กๆแล้วกันสำหรับคนที่ไม่กล้าที่จะลองออกไปต่างประเทศบางคนปันเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนเลยแหละที่รู้สึกว่าการไปต่างประเทศมันเป็นเรื่องยากมากเป็นเรื่องไกลตัวมากและการที่ยิ่งเราไปคนเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากปันอยากฝากให้พี่ๆฝากถึงคนกลุ่มนี้หน่อยในการกล้าในการทลายกำแพงตัวเองในช่วงแรกเนี่ยในการออกไปสักประเทศนึงคือแต่ว่า อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าหลายคนน่ะพี่เห็นว่ากังวลเรื่องภาษาซึ่งคือพี่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วในการไปต่างประเทศจริงๆภาษามันเป็นปัจจัยที่เล็กมากเพราะฉะนั้นไม่อยากให้กังวลเรื่องนี้ขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่ปันบอกนะจริงๆพี่เคยไปแลกเปลี่ยนไปเวิร์กแอนด์ทราเวลแล้วก็ไปสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุที่ไม่กลัวที่จะไปเพราะว่าสิ่งที่พี่กลัวมากกว่าคือกลัวเสียดายที่ไม่ได้ไปเพราะว่า mindset ในการใช้ชีวิตของพี่คือเราเกิดมาครั้งเดียวอ่ะถ้าไม่ได้ไปชาตินี้ไม่รู้ชาติหน้ามีหรือเปล่าไม่รู้ตามความเชื่ออินเดียเป็นยังไงนะก็เลยรู้สึกว่าถามว่าที่ไปทุกครั้งอ่ะกลัวนั่นแหละแต่ว่ากลัวเสียดายที่ไม่ได้ไปมากกว่าก็เลยอยากให้ทุกคนไปแล้วก็อีกอันนึงรู้สึกว่า สิ่งที่ได้จากการไปในทุกทริปอาจจะคล้ายที่พี่โจพูดคือหลายๆครั้งอ่ะโอเคแน่ๆเราได้เห็นว่าโลกมันกว้างแค่ไหนอ่ะอันนี้แน่นอนแต่อีกสิ่งนึงที่ได้เห็นคือมันได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงหรือว่าประเทศเราเป็นยังไงกันแน่ยังไงครับพี่วอมคืออย่างเช่นว่าแบบเราอาจจะไม่ตั้งคำถามถึงห้องสมุดของเราถ้าพี่ไม่ไปรู้ว่าห้องสมุดที่สวีเดนเขาเป็นยังไงเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยถนนที่ไทยช่างสงบสุขเหลือเกินถ้าไม่เคยไปอินเดียมันทำให้ได้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียเห็นทั้งคุณค่าและสิ่งที่แย่ของประเทศเรานะThat is a very good perspective that you perceive things แล้วก็แบบเป็นอะไรที่เรื่องจริงเลยครับแบบว่าคนที่ไปต่างประเทศมาก็เราก็ไม่เคยมานั่งคิดนะว่าการที่เราไปแล้วเราตื่นตาตื่นใจเพราะจริงๆแล้วเราก็กลับมาเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วตัวเราเป็นยังไงบ้างครับพี่โจ้ล่ะครับก็รู้สึกว่าเข้าใจมากถ้าสมมติว่ามีใครที่รู้สึกว่าการไปต่างประเทศมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวหรือน่ากลัวแต่เรารู้สึกว่าในยุคนี้แล้วมันสามารถหาข้อมูลหรือใช้ชีวิตในต่างประเทศได้สะดวกสบายมากขึ้นผ่านแบบเครื่องมืออะไรก็ตามที่เรามีและการสื่อสารกับคนที่อยู่ประเทศนั้นๆน่ะมันก็เขาก็วิลลิ่งที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแหละอีกอย่างนึงคือเราเลือกได้ว่าเราอยากไปประเทศอะไรครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่คอมฟอร์ตที่จะไปประเทศบางประเทศสมมุติประเทศนี้เราไปแล้วลำบากแน่เลยก็คงไม่ใช่ประเทศแรกที่เราจะไปมั้งเพราะนั้นประเทศแรกเราก็คงเป็นประเทศที่แบบเราคิดว่าไปง่ายเรารีเลทและเรารู้ว่าเราจะไปเพื่อดูอะไรทำอะไรก็ลองไปดีกว่าครับอย่างน้อยอย่างที่วอร์มบอกเราได้เปิดโลกของเราเองว่าโลกนี้มันช่างกว้างใหญ่แล้วก็มีอะไรให้เราดูอีกเยอะมากโหสุดยอดฮะจริงๆวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาคุยเรื่องสวีเดนกับเรื่องอินเดียนะแต่กลายเป็นว่าวันนี้ปั้นอะที่ได้อะคือได้เรื่องคนเลยว่ะเรื่องว่าประเทศนั้นมันส่งผลกระทบต่อคนในสังคมเขาเป็นยังไงแล้วยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือพอเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยเราได้เห็นวิธีการคิดได้เห็นว่าแบบ
แบบประเทศนี้เขาทำงานเขามีกระบวนการคิดอย่างนี้นะมีกระบวนการใช้ชีวิตอย่างนี้นะแล้วมันส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นในประเทศเขาบ้างตั้งแต่แรกๆเลยเรื่องแบรนด์ในสวีเดนไปจนถึงวิธีการใช้วรรณะภายในอินเดียซึ่งวันนี้คิดว่าได้อะไรเยอะมากๆขอบคุณพี่โจกับพี่วอมมากๆนะค ยินดีมาก รั ครับ บยินดีมากค ข รั อ บบ คุณนะครับแล้วก็หวังว่าอาจจะได้มีโอกาสไปเจอที่ Salmon Podcast ยินดี หรือ The Matter ได้เลย นะครับโอเคครับก็ฝากนิดนึงครับผลงานของแต่ละท่านโหน่าจะเยอะมากนะฮะพอไหมเนี่ยเวลาอ่ะใครก่อนดีพี่วอมก่อนเลยนะ โอเค พี่ว ค อ รับ ม ก็ฝากรายการพอดแคสต์เนาะ20ยังจอยครับก็บอมเป็นโฮสต์อยู่เย่เป็นรายการสัมภาษณ์แบบเหมือนดีฟทอล์กกับผู้คนในช่วงวัย20ถึง30เนาะถึงจุดเปลี่ยนถึงชีวิตถึงความฝันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกรายการหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่ดูไม่ได้เลยก็คือกับที่นี่เลยก็คืออังคารคุมโปงโคตรซีซั่น2เรื่องสยองของวัยรุ่นเจนผีนะฮะฝากด้วย ซึ่งพี่วอมเป็นผีนะคือไม่ใช่สงสัย ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ แล้วก็มันในวันนี้เอาหนังสือมาก็ฝากหนังสือด้วยครับสวีเดนเป็นอยู่คุยจริงๆวันนี้เราคุยไปประมาณนึงแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ก็ยังเล่าอีกหลายแง่มุมของสวีเดนจริงๆได้ไปแบบพวกพิพิธภัณฑ์อาหารที่น่าขยายที่สุดในโลก โอ้ขออนุญาตนะฮะ ดู ด้วย อันนี้เอาเล่มนี้ไปดู ได้ เลย ฮะ แล้วก็มีภาพประกอบก็เผื่อใครสนใจอ่านกัน โอ้ นะ โห ครั แล้ บ วคือเป็นภาพสีนะครับอย่างนี้เลยนะ ว้าว พี่วอมเขียนแบบว่าโอ้ดูเป็นคำสั้นๆนะครับอ่านง่ายๆ ใช่ เอาใจคนแบบอ่านแล้วสมาธิสั้นเหมือนปั้นเลย แล้วรูปเยอะ รูปเยอะ คือสามารถแบบไปเที่ยวตามได้เลย โอ้ซึ่งรูปนี่คือเป็นรูปออริจินอลจากพี่วอม ใช่ก็ความจริงเล่มนี้ โอ้ ก็คือเขียนด้วยถ่ายด้วย โอ้โหพี่โจฝากผลงานหน่อยครับ ครับก็ เพลงล่าสุด โอ้เพลงล่าสุด ตั้งแต่ สี่ เจอ สิบ เธอ โอ้ยไหนๆมาเพลงแล้วมีเพลงล่าสุดของลำ มี นาย จริง เออ จริง เพิ่งปล่อยมาชื่อเพลง 40นะทำกันเองหมดเลยเป็นภาคต่อของเพลงเพอร์เจอร์ที่ร้องไปเมื่อครู่ เพลงเกี่ยวกับยังไงครับ ก็เราคิดว่าเพลงเพอร์เจอร์มันคือฝันถึงงานแต่งงานของเราเนาะที่เราเจอคนนี้ครั้งแรกแล้วเราชอบมากเลย อ่า ที่เอาเก็บไปฝันถึงงานแต่งงานเลย เราก็มาคิดต่อว่าเพลงนั้นน่ะมันทำมา10กว่าปีแล้วถ้าไอ้คนนั้นน่ะมันยังใช้ชีวิตมา10ปีหลังจากนั้นน่ะมันจะยังเพอร์เจอร์แบบนั้นอยู่ไหม โอ้ยคนลุก มันก็เลยกลายเป็นเพลง40ที่คุณน่ะรู้จักกับไอ้คนที่แอบชอบคนนี้มา10ปีแล้วอะแล้วเราก็เดินเข้าไปบอกว่าเฮ้ยถ้า40แล้วเราไม่มีใครอะเรามาแต่งงานกันไหมก็เลยเป็นเพลงชื่อ40 แต่ ตอนนี้ก็ พี่โจมีเมียมีลูกแล้วนะครับ บอกไว้ก่อน ครับก็นั่นแหละนั่นเรื่องเพลง ครับ เพลงก็มีเพลงใหม่ตอนนี้ ขอท่อนหนึ่ง40แล้วมาแต่งงานกันไหมหาตอนนั้นไม่ได้รักใคร พี่โจเป็นนักร้องจริงๆนะครับเนี่ย ใช่ครับใช่ครับเป็นนักร้องจริงๆครับ ช็อกอยู่ กับอีกอันนึงก็คือพอดแคสต์แล้วก็งานเขียนครับทำพอดแคสต์อยู่กับ Salmon Podcast ก็เป็น Station Director คอยดูภาพรวมต่างๆแล้วก็มีรายการในช่องอยู่1รายการชื่อว่า Miss Universe Mythology ฮะก็เล่าเรื่องตำนานต่างๆเทพกรณำชาดกพุทธประวัติอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งนั้นก็สปินออฟออกมาเป็นหนังสือด้วยอย่างที่วางตรงนี้ชื่อว่าMiss Universe อันนี้เล่มล่าสุดครับ Love Death Relationship ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับรายการพอดแคสต์เลยนะใช่ไหมครับ ตอนนี้มีอยู่2เล่มMiss Universe เล่มแรกเนี่ยชื่อว่าตำนานเหนือมนุษย์มานานอันนั้น ชอบชื่อทุกเล่ม คุณปฏิการภาคกายแห่ง Salmon Book ตั้งให้นะอันนั้นก็จะเหนือมนุษย์มานาน โอ้โห อันนั้นก็จะเป็นรวมตำนานที่ชื่อคุ้นๆเช่นเรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องตำนานทรพีตำนานเทพโลกิอะไรครับแต่ว่าเล่มนี้ก็จะมีธีมขึ้นมาหน่อยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานความรักที่จบกันด้วยความตายก็เลยเป็นเลิฟเดทก็เลยเป็น Love Death Relationship นะครับเล่นกับคำว่าเลิฟเฮทอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ถ้าใครสนใจทริปอินเดียก็มีทั้งหนังสือด้วยแล้วก็ทริปด้วยหนังสือที่เขียนเรื่องอินเดียก็จะมีชื่อว่า Buddhist Holy Day หนีตามพระพุทธเจ้านะฮะอันนี้ก็จะเป็นทริปที่ไป4สังเวยนี่แหละก็ไปตามรอยพุทธเจ้าต่างๆกับอีกเล่มนึงคือไปศรีลังกาเชิงพุทธเหมือนกันชื่อว่าศรีลังกาเอวังที่ลังกาแปลว่าอะไรครับเอวังแปลว่าจบเอวังก็คือทุกอย่างเนี่ยมาจบที่ลังกาเพราะว่าตามตำนานแล้วพุทธศาสนาเนี่ยจะมาสิ้นสุดที่ประเทศศรีลังกาถ้าใครอยากรู้ละเอียดก็ไปอ่านกันได้และอีกอันนึงก็คือต่อยอดจากหนังสือมาก็คือมีทำทริปด้วยครับที่ว่าปลายปีจะไปใช่ครับจริงๆมีทำไปรอบนึงแล้วเมื่อตอนมีนาคมที่ผ่านมาก็พาไป4สังเวยนี่แหละที่อินเดียไปนำทริปครั้งแรกทีนี้ก็เห็นว่าทริปเนี่ยค่อนข้างได้รับความสนใจก็เลยมีทำต่อครับเดี๋ยวเดือนกรกฎานี้จะไปที่ศรีลังกาแล้วก็เดือนธันวาก็จะมีไปที่อินเดียอีกรอบนึง4สังเวยเหมือนเดิม4สังเวยเหมือนเดิม
แล้วก็ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นก็เริ่มมีคนถามแล้วว่าจัดทริปญี่ปุ่นไหม เพราะว่าผมก็ไปในเชิงแบบไปดูสุสานแล้วก็เล่าตำนานที่นู่นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีสุสาน47โรนินจะมีตำนานมีสุสานของคู่รักกอมปาจิโคมุราซากิก็ไปเล่าตำนานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีไอเดียแล้วเผื่อใครอยากสปอนเซอร์นะฮะ โอ้โหอัดแน่นมากๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งพี่วอร์มแล้วก็พี่โจอีกครั้งนึงนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ และสำหรับใครที่ชอบรายการดีๆแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะทั้ง Salmon Podcast แล้วก็ทั้ง The Matter นะฮะและที่สำคัญรายการนี้ครับอย่าลืมติดตามนะครับ Subscribe ทาง YouTube A Time ดูดีนะครับแล้วก็พบกันเดือนละครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ